เอสโซเย็น1แถม1ตกแก้วละ20 บาทวันที่1เดือน10 68ที่บาวคาเฟ่ทุกสาขานะคะวันนี้มีโปรเอสเปรสโซเย็นกับชามะนาวเย็นนะคะ1แถม1คะแบบได้นะตกแก้วละ20 บาทเองถูกๆเลยเรามาดูเขาทำกันนะคะเขาชงกาแฟสดแล้วเขาก็เติมนมใส่แก้วใส่กาแฟลงไปโอ้โหน่ากินมากๆเลยเราสั่งแบบแยกน้ำแข็งมานะคะจะได้เข้มข้นมากขึ้นเลยนะแปลกนะทุกทีที่สั่งน้ำแข็งแยกมาเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะยิ่งเก็บค้างคืนยิ่งเข้มข้นสุดๆเลยค่ะมาทานกันเลยนะอร่อยเลย